Mighty Talk เรื่องเด็กไม่เล็กนะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านสวัสดีค่ะเมื่อกี้มีเทค1 อันนี้เทค2เมื่อสักครู่มีปัญหาเรื่องไมค์นิดนึง สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีทุกท่านเลยและสวัสดีทุกท่านที่เพิ่งมาเมื่อกี้ด้วยใช่แล้วกลับมาอีกรอบต้องขอบคุณเลยนะคะกำลังนี่ทำอะไรรู้ไหมเมื่อกี้ออกไลฟ์แป๊บนึงดูไลฟ์ TikTok นิดนึงว่าตอนนี้ฝนฟ้าเขาแบบไม่ค่อยจะเป็นใจในหลายที่บางที่นี่สาหัสมากเมื่อวานนี้คุณแม่ที่เชิญน้ำหวานไปต่างจังหวัดมาที่สนามบินโอ้โหน้ำรั่วเข้ามาข้างในคุณเปิดรูปว่าตกใจแล้วเปิดวิดีโออ่ะในสนามบินหน้าเกตที่สุดสวัสดี5ท่านนะคะไม่ได้เจอกันมา1สัปดาห์ที่แล้วเราหยุดวันแรงงานกันวันสัปดาห์นี้กลับมาแล้วนะคะกลับมาแล้วมาเจอกันแต่สัปดาห์นี้เนี่ยเราจะคุยในเรื่องเชิงวิชาการกันนิดนึงบอกเลยนะอยากให้อยู่ดูโดยเฉพาะถ้าคุณมีน้องเล็กๆมีลูกเล็กๆอยู่ในวัยที่เขาเรียกว่าช่วงประถมวัยช่วงปฐมวัยต้องออกเสียงให้ถูกต้องด้วยคำว่าปฐมกับประถมนี่ไม่เหมือนกันอีกต่างหากใช่ค่ะเราจะมีคำว่าปฐมวัยกับประถมศึกษาปอปาถอสันฐานมอมาเรียกว่าปฐมวัยกับอีกอันนึงคือประถมปรอะทอถุงมอมานั่นคือประถมศึกษาหลายคนยังสับสนอยู่เลยว่านึกว่า2อันนี้เป็นคำเดียวกันแต่ถ้าเกิดเป็นครูปฐมวัยจริงๆเขาจะทราบว่าเป็นครูปฐมวัยหรือเป็นครูปฐมศึกษาที่เชิญเราที่นี่เป็นครูปฐมวัยกันนะคะดังนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาพูดในสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ที่ถ้ามีลูกตั้งแต่วัยเข้าโรงเรียนได้หรือวัยก่อนเข้าโรงเรียนเตรียมความพร้อมก่อนเข้าโรงเรียนไปจนถึงวัยที่จะเตรียมเข้าประถมศึกษาอันนี้ไม่อยากให้พลาดจริงๆเพราะเราจะมาคุยเรื่องทิศทางการศึกษาคุยเรื่องของการศึกษาของเราด้วยในสิ่งที่คุณจะรู้จริงๆเทค1เมื่อกี้ที่เชอปุ้ยพูดคำหนึ่งให้ฟังเมื่อกี้ว่าการเลือกโรงเรียนลูกนี่ไม่ใช่เป็นการแค่เลือกจุ่มๆใช่มันไม่ใช่เหมือนการที่เราแบบเดินเข้าไปที่ไหนหยิบเสื้อผ้าใส่ลองอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเข้าห้องลองออกมาชอบไม่ชอบเปลี่ยนใหม่อะไรมันไม่ใช่แบบนั้นน่ะมันการเลือกโรงเรียนให้ลูกมันต้องศึกษาทั้งเอาจริงนะพูดตามตรง1คือผู้ก่อตั้งเลยเนาะทิศทางเขาเป็นคนยังไงเพราะว่าเขาต้องรันโรงเรียนทั้งโรงเรียน2หลักสูตร3ครู4ก็คือแบบโดยรวมแล้วนักเรียนโดยรวมแล้วเป็นไว้แบบนั้นนี่มันยังเป็นนี่คือข้อหลักๆนะข้อย่อยๆยังมีอีกนะว่ารถติดไหมมีที่จอดรถหรือเปล่าแถวนั้นมีประตูทางออกกี่อันอันนี้มันยิบย่อยเยอะมากจริงๆแล้วว่าการที่เลือกโรงเรียนที่ดีที่สุดมันคือโรงเรียนที่ดีที่สุดสำหรับลูกนะเหตุผลหนึ่งมันคือเลือกโรงเรียนที่ใกล้บ้านเนาะไม่งั้นเขาไม่มีหรอกให้จับฉลากคนในโซนนั้นให้จับฉลากเข้าโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยปุ้ยว่าถูกต้องแม้แต่บางประเทศเขาก็ยังมีชัดเจนเลยว่าบังคับให้เรียนโรงเรียนใกล้บ้านเท่านั้นคืออยู่เขตไหนเรียนที่นั่นถ้าไม่ใช่เอกชนถ้าอยู่ที่ไหนก็เรียนที่นั่นอ่ะไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเรียนข้ามเขตข้ามอะไรกันได้นะคะแต่ว่าทางนี้ทางนั้นถ้าเรามาพูดถึงวิธีการเลือกโรงเรียนแบบเต็มขั้นอย่างคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นนักเลือกคือเลือกครบทุกบ้านวันนี้พูดก็ไม่พอพูดสัปดาห์หน้าต่อก็ไม่พอพูดถึงแบบอีก30 EP ก็ไม่พอดังนั้นวันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของคืออะไรขอตั้งคำถามนะคุณรู้หรือเปล่าว่าหลักสูตรการศึกษาไทยตอนนี้อัปเดตสุดปีไหนแล้วในหลักสูตรนั้นมีอะไรบ้างเนี่ยเรามั่นใจได้เลยผู้ปกครอง90%น่ะไม่รู้ขนาดเราเองเป็นคุณครูมีคนพิมพ์มาว่า68อันนี้ถือว่ารู้จริงนะทีเชอร์คะอันนี้ถือว่ารู้จริงนะเพราะว่าหลักสูตรของการศึกษาไทยมีปี68นี่ถือว่าตบมือให้นะเนี่ยตบมือให้ยอดเยี่ยมค่ะยอดเยี่ยมเลยนะคะยอดเยี่ยมเลยที่คุณทราบนะคะแต่ว่าก่อนหน้านั้นปีอะไรแล้ว68ใส่อะไรเข้ามาบ้างอันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่คุณพ่อคุณแม่จะทราบว่าการศึกษาเป็นแบบไหนวันนี้หัวข้อหลักๆที่เราจะมาคุยกันและที่บอกไม่อยากให้พลาดเลยถึงพลาดวันนี้ควรดูย้อนหลังนั่นคือ1หลักสูตร68คืออะไรมีอะไรบ้างเพราะเราอยู่ประเทศไทยไงเนี่ยชอบนี่เป็นคำพูดของคุณนะเพราะเราอยู่ประเทศไทยเราหนีไม่พ้นกับระบบการศึกษาแบบประเทศไทยคือจริงๆแล้วสุดท้ายแล้วว่าคุณอยู่ประเทศไหนคุณก็ต้องดูด้วยว่าหลักสูตรการศึกษาเมนหลักของประเทศเขาเป็นยังไงส่วนตัวเนื้อหาที่จะดึงเข้ามาสมมติในแต่ละประเทศเขาก็จะมีมหาลัยดังๆหลักสูตรดังๆที่ในแต่ละประเทศดึงไปใช้แต่สุดท้ายแล้วมันก็ครอบได้ส่วนหนึ่งถูกต้องนะคะแล้วนอกจากเราจะดูว่าหลักสูตรไทยปี68อัปเดตมาเป็นยังไง2เนื่องจากโรงเรียนเราเนี่ยเป็นการใช้หลักสูตรแบบผสมผสานเรามีการนำ Cambridge เข้ามาด้วยเราก็ต้องมาคุยกันว่าพ่อแม่หลายคนพูดนะหลักสูตร Cambridge หลักสูตร Cambridge แล้วหลักสูตร Cambridge คืออะไร3และสุดท้ายโรงเรียนเราเลือกหลักสูตรแบบไหนอันนี้คือหัวข้อหลักๆ3หัวข้อที่วันนี้เราจะมาพูดและคุยกันจริงๆที่เชิญน้ำหวานไม่ได้คาดหวังว่าการพูดคุยวันนี้เนี่ยจะเป็นการคุยที่สุดท้ายแล้วคุณพ่อคุณแม่ต้องเลือกที่มาเรียนกับเราแต่อยากให้เข้าใจหัวใจสำคัญในการเลือกโรงเรียนว่า
เราควรเลือกโรงเรียนทำไมเราควรจะต้องเลือกโรงเรียนไม่ใช่เพียงแค่ไปตามเพื่อนหรือไปตามที่เพื่อนของเพื่อนบอกหรือไปตามโรงเรียนที่เพียงแค่เพราะคุณพ่อคุณแม่เรียนที่นั่นแต่จริงๆแล้วนะสุดท้ายแล้วว่ามันก็ไม่ได้รู้แบบ100%หรอกเราก็สกรีนไปได้สักเลเซว่า 70%เราต้องรอให้ลูกเราเข้าไปอยู่เองจริงๆว่าสังคมนั้นมันสูตรกับความเป็นลูกเรามากน้อยเพียงไหนอันนี้พูดถึงประถมศึกษานะเมื่อลูกจะเข้าไปเรียนแต่อย่างไรก็ตามถ้าเด็กก่อนเข้าประถมศึกษาต้องเตรียมความพร้อมได้ดีอ่ะไม่ว่าจะหลักสูตรแบบไหนที่เชื่อน้ำมันก็ยังเชื่อว่าไปได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะอย่างที่บอกเลเซสมมติอันนี้พูดในแง่มุมของโรงเรียนเราเนาะอย่างเด็กที่มาเรียนโรงเรียนเราเนี่ยพ่อแม่95%เนาะจะถามครูว่าไปโรงเรียนนี้ดีไหมเพราะเราคอนซัลท์คุณพ่อคุณแม่ด้วยเนาะไม่ได้คอนซัลท์แบบรวมๆนะคนต่อคนใช่เพราะว่าเราจะดูว่าเด็กคนนี้ไปในทิศทางบูรณาการไปในทิศทางวิชาการอะไรเงี้ยแล้วก็ดูแนวโน้มว่าครอบครัวเราดูตั้งแต่ครอบครัวเลยนะว่าครอบครัวคุณพ่อคุณแม่เขาเป็นครอบครัวที่มีลักษณะประเภทไหนส่งลูกไปแบบนี้มันจะลำบากฝืนตัวเขาเองไหมต้องชอบแบบนี้ฝืนตัวไหมใช่ทุกคนที่เชื่อว่าหลายบ้านมีกำลังในการจ่ายนะคะโดยที่ไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรเลยแต่อย่าลืมข้อจำกัดของความรู้สึกมีความสุขกับการใช้ชีวิตอันนั้นคือสำคัญมีหลายบ้านที่พาไปโรงเรียนดีมากแต่ในขณะที่คุณพ่อคุณแม่ยังจะต้องคุณครูช่วยแปลให้หน่อยสิคะอันนี้ที่คุณโรงเรียนส่งมาแปลว่าอะไรเพราะว่าเป็นภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาอื่นๆหรือแม้แต่ไม่เข้าใจเลยว่ากลุ่มผู้ปกครองทำไมเขาอย่างนั้นอย่างนี้คือเนื่องจากว่าแต่ละบ้านเขาก็จะมีจุดยืนไม่เหมือนกันในการที่ถ้าคุณครูรู้ว่าครอบครัวแบบไหนควรจะอยู่กับที่แบบไหนอันนี้เราคอนซัลท์ได้ดังนั้นโรงเรียนก็จะไปได้ง่ายขึ้นใช่เด็กของเรานี่100%เลยเนาะที่เข้าโรงเรียนใหญ่ถูกต้องสิคะตามที่เราแบบเพราะที่เชิญน้ำหวานตอนที่เด็กมาเรียนกับเราโดยเฉพาะถ้าเป็นเตรียมอนุบาลเตรียมเข้าอนุบาลหรือแม้แต่อนุบาลเนี่ยเราไม่ได้มาถามกันวันที่เรียนวันสุดท้ายหรือสัปดาห์สุดท้ายหรือเทอมสุดท้ายว่าอันนี้จะไปเรียนที่ไหนคะเราถามตั้งแต่วันแรกว่าวางแผนจะให้น้องไปเรียนที่ไหนคะนี่อยู่ในคำถามแรกๆของที่เชิญน้ำหวานที่จะถามพ่อแม่เสมอเลยคำถามต่อไปที่เชิญจะถามด้วยว่าแล้วคุณพ่อเรียนที่ไหนมาคะแล้วคุณแม่เรียนที่ไหนมาคะทุกคำถามมันจะหลอมรวมกันได้ว่าเด็กไปที่นี่โอเคไหมแล้วมันจะเหมาะกับเขาไหมเนาะถูกต้องใช่เพราะเราดูทั้งเด็กดูทั้งครอบครัวไม่ใช่เฉพาะคุณพ่อแม่อย่างเดียวนะบางทีถ้าบางครอบครัวที่อยู่กันแบบ big family จริงๆเราก็ดูทั้งหมดเลยเนาะครึ่งแรกนี้ที่เราจะคุยกันเนี่ยนะคะเป็นเรื่องของการศึกษาปี68คุณพี่ทุกคนอันนี้บอกก่อนเลยนะคุณพี่คุณน้าคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าที่ดูอยู่นะคะตั้งใจดูเพราะว่าปี68เป็นการเปลี่ยนแปลงหลักสูตรของการศึกษาไทยแบบถ้าเป็นคนที่ไม่เคยรู้หลักสูตรเลยถือว่าเปลี่ยนแปลงในระดับมากดังนั้นจะต้องดูกันนะคะวันนี้นะเริ่มต้นอย่างแรกก่อนเลยขอเท้าความสักนิดนึงก่อนหน้ามันเป็นปี68หลักสูตรไทยเนี่ยเปลี่ยนหลายรอบแต่โดยรวมแล้วคือจำได้หรือเปล่าหมายถึงว่าการเรียนการสอนสมัยโบราณรุ่นปุ้ยยังเป็นอยู่อย่าเรียกโบราณสมัยยุคเราจะไม่ยอมรับว่ามันคือโบราณนะไม่เธอคือมันไม่เหมือนเด็กสมัยนี้ถูกต้องไม่เหมือนกันเลยเด็กสมัยนี้อ่ะเขาไม่มานั่งท่องจำนะไม่มีใช่ตอนสมัยเราอ่ะถ้าเราท่องไม่ได้นี่คือทำข้อสอบไม่ผ่านยังไม่ต้องถึงขนาดทำข้อสอบไม่ผ่านค่ะถ้าอยู่บ้านแล้วไม่ไปอ่านหนังสือท่องจำโดนตีทั้งแต่อยู่บ้านแล้วค่ะอยู่บ้านโดนฟาดแล้วไม้มะยมสั่นจริงๆเพราะเด็กที่ท่องเท่ากับเด็กที่เก่งยุคดึกดำบรรพ์เขาบอกไม่ให้ใช้คำว่ายุคดำบรรพ์ไม่ใช่ยุคโบราณใช้คำว่าดึกดำบรรพ์ทีแรกเขาบอกยุคโบราณรู้สึกเหมือนกำลังนั่งเคี้ยวหมากอยู่พอบอกยุคดึกดำบรรพ์ฉันรู้สึกตัวเองเป็นไดโนเสาร์อาจจะเกินไปนิดนึงยุคดึกดำบรรพ์สบายดีไหมคะอาทิตย์ที่แล้วไม่เจอกันใช่เราไม่อยู่นะคุณนิวว่าคงจะปัดติ๊กต็อกดูช่องอื่นไปก่อนดังนั้นการศึกษาไทยในสมัยก่อนเด็กที่ท่องจำคือเด็กที่ท่องจำแล้วสอบได้ตามที่ท่องคือเด็กที่เรียนเก่งนอกเหนือจากนั้นอันนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนไปมากอีกอย่างหนึ่งคือเด็กที่เงียบเท่ากับเด็กดีใช่ถูกไหมล่ะใช่จริงสมัยก่อนเด็กคนไหนที่พูดขึ้นมาระหว่างที่คุณครูพูดหรือยกมือแบบตอบเลยหรือพูดไปเรื่อยเปื่อยกล้ามากเกินไปอ่ะถือว่าดื้อเด็กคนนี้ไม่มีมารยาทเขาใช้คำนี้เลยใช่ไหมสมมติว่าถ้าคุณมีคุณครูอธิบายอยู่ว่านกมีปีกแล้วบินแต่ถ้ามีเด็กคนนึงบอกว่าแล้วถ้านกเพนกวินบินได้ไหมคะอันนี้ถือว่าเธอย้อนผู้ใหญ่ใช่ถูกต้องไหมใช่คือเขาเหมือนไปยับยั้งความคิดของเด็กเพื่อที่จะให้มันแตกอันนี้น้ำหวานอาจจะคิดว่าไม่เกี่ยวกับหลักสูตรเราเชื่อว่าอาจจะเกี่ยวกับบุคคลแต่หลักมันจริงๆไม่ได้ผิดนะเพราะว่าคุณครูสมัยก่อนเขาก็เป็นครูที่ถูกเติบโตมาจากเด็กที่เรียบร้อยมากๆอยู่ไปไหนออกไปไหนไม่ได้ก็ต้องเป็นเด็กไทยเรียบร้อยเขาก็โตมาเป็นครูที่เรียบร้อยแล้วเขาก็มองว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องในขณะที่คนยุคก็ต้องเรียกว่ายุคคนเจน80 90ตอนนี้โตเป็นพ่อแม่โตเป็นคุณครูด้วยเหมือนกันเขาก็เป็นครูที่มีความคิดที่อิสระมากยิ่งขึ้นมีความที่เทคโนโลยีเข้ามาผสมผสานในการใช้ชีวิตมากขึ้นแล้วคุณลองคิดดูสิถ้าเด็กในยุคนี้อย่างลูกคุณโตขึ้นมาเป็นครูจะเปลี่ยนไปขนาดไหนใช่ค่ะเปิดเพลงเต้นสมัยก่อนเธอเชื่อป่ะเราอะถ้
ถ้าเพลงดังแล้วเรายืนเต้นเนี่ยโดนผู้ใหญ่ดุเลยนะว่าเต้นกินรำกินไม่ให้เขาดูสมัยนี้สิถูกต้องแม่ที่ฉันหวานไงไม่อยากสอบไม่คือแม่อยากเรียนวิทยาลัยนาฏศิลป์เพราะชอบรำมากไม่ได้เพราะว่าเต้นกินรำกินนี่ไงแล้วเพื่อนก็คือชวนไปสอบพยาบาลไปกันทั้งหมดทั้งห้องไม่มีใครติดคนเดียวสรุปไม่มีเพื่อนจบเลยต้องไปเป็นพยาบาลนะคะผมช่วยกวาดห้องลบกระดานกวาดถนนแต่ครูไม่รักอาชีพไหนน่าจะผิดที่ไอ้กวาดห้องกวาดลบกระดานเนี่ยพอเข้าใจกวาดถนนเนี่ยไม่แน่ใจว่าโรงเรียนหรือเปล่า มีกิจกรรมอะไรจะถูกมองข้ามตลอดอันนี้น่าสงสารน่าสงสารมากคุณนิวน่าสงสารคือรู้สึกว่าเป็นเด็กดีแต่ว่าครูไม่รู้ก็เลยไม่เคยแบบนี่ไงไม่แสดงออกทางความคิดแล้วก็น้อยใจมาถึงทุกวันนี้นี่ถ้าได้ฟังไลฟ์เราตั้งแต่สมัยตอนยังเป็นเด็กอยู่อาจจะมีความลื่นไหลทางความคิดนะถูกปะแทนที่จะต้องรอคุณครูเรียกให้เราเรียกทำกิจกรรมทำไมเราไม่ยกมือบอกเลยผมอยากทำครับไม่ได้สมัยนั้นไม่ได้ใช่เพราะว่าเด็กที่เงียบเท่ากับเด็กที่ดีดังนั้นในวิวัฒนาการของการศึกษาไทยผ่านมาเรื่อยๆจนมาถึงปีที่เป็นเริ่มปี46ปี51ทุกคนรู้ไหมมันจะมี1คำถ้าคนที่เป็นครูหรือคนเป็นพ่อแม่หรือคนได้ยินทั่วไปจะได้ยินคำว่าชายเซ็นเตอร์ใช่มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าเอาเด็กเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้แต่สุดท้ายจะชายเซ็นเตอร์หรืออย่างไรก็ตามสอบอยู่ดีท่องอยู่ดีจริงจะเซ็นเตอร์ยังไงสุดท้ายนี่ค่ะคุณต้องมาท่องแล้วสอบถ้าจะไม่ผิดรุ่นกุ้ยตอนสอบเพิ่งจะเริ่มมีคำที่ให้เขียนคำตอบแบบปลายเปิดอ่ะคือตอบยังไงก็ถูกใช่แต่หมายถึงว่าปรนัยมันมีแล้วแต่หมายถึงว่าตอบยังไงก็ถูกแต่เขาอยากดูความคิดของเราอ่ะเพิ่งเริ่มมีตอนมหาลัยเองมั้งใช่ฉันมีนะใช่ไหมตอนสมัยเรียนประถมมัธยมอ่ะไม่มีเพิ่งมามีเอาตอนมหาลัยไหนๆก็เล่าแล้วดิฉันยังจำได้เลยเขาถามคำถามในตอนเรียนฉันเรียนโฆษณาถามว่าคุณมีความคิดเห็นอย่างไรที่ประเทศจุดไม่พูดชื่อประเทศยอมรับให้สิทธิเสรีภาพของสตรีถูกเขียนเปิดเผยได้ในหนังสือพิมพ์คุณมีความคิดเห็นอย่างไรฉันตอบว่ายินดีด้วยค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะเพราะมันทำไม่ทันมันเหลือข้อสุดท้ายเวลามันเหลือไม่พอจริงเหรอแล้วถ้าจะมีไปคุยกับครูบ้างเรื่องเนี้ยก็ได้1 คะแนนก็อย่างน้อยได้คุณมีความคิดเห็นอย่างไรที่สิทธิสตรีถูกเปิดเผยในประเทศนี้ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะเขียนไม่ทันต้องยอมรับนะนักเรียนคุณครูฉันถือว่าให้ฉัน1 นะบอกว่าก็ให้อุตส่าห์เขียนมาที่คนนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้นะเขายกมือแล้วเขาไม่ถูกเลือกแค่อยากเป็นคนที่ถูกรักถ้าอยากเป็นคนที่ถูกใครเข้ามาเข้าใจอย่างนี้สมัยนี้นักเรียนสอบผู้ปกครองก็สอบด้วยใช่ค่ะคุณบริการจริงพี่ซัปโปโรโซโนบอกว่าแสดงว่าข้ออื่นเขียนไว้เยอะใช่แล้วปีนั้นข้อสอบข้อนั้นน่ะทั้งหมดอ่ะนั่นคือเขามีแค่เอาคะแนนเข้า20 คะแนนสอบ80 คะแนนไม่มีมิดเทอม20บวก80เท่านั้นนะคุณดิฉันได้79 คะแนนจริงเหรอเพราะมันมีคะแนนเข้ามีอะไรด้วยอะไรเงี้ยได้79 คะแนนเกือบได้ A เลยแม้ว่าจะตอบว่าขอแสดงความยินดีด้วยค่ะสวัสดีพี่ซัปโปโรสโนนะคะแล้วยังมีไลฟ์ในทุกวันเสาร์กับวันศุกร์เหมือนเดิมนะฝากติดตามทั้งไลฟ์โรงเรียนแต่วันนี้พี่ซัปโปโรสโนไม่รู้ว่ามีลูกหรือเปล่าไม่แน่ใจวันนี้เราพูดถึงการศึกษาไทยทิศทางการศึกษาไทยและหลักสูตรเคมบริดจ์ด้วยนะดังนั้นเนี่ยการศึกษาไทยสมัยก่อนนะไม่มีให้เปิดโอกาสอะไรมากนะแต่ปี 2568เขาจะมี1 คำเข้ามาที่พ่อแม่บอกเลยนะพ่อแม่ทุกคนที่ดูอยู่วันนี้7 ท่านและอีกหลายๆท่านจะเป็นคำที่คุณจะได้ยินมากขึ้นเรื่อยๆอันนี้คุณเริ่มได้ยินแล้วคือคำว่าสมรรถนะใช่เพราะว่ามันบรรจุเข้าไปในหลักสูตรถูกต้องค่ะทุกหน้าทุกบรรทัดของหลักสูตรปี68จะมีคำว่าสมรรถนะอยู่คืออย่างไรสมัยก่อนโดยรวมเอาภาษาคนนะภาษาคนฟังรู้เรื่องคือไม่ภาษาวิชาการภาษาคนก็คือเรียนเพื่อจำเรียนและจำสอบให้ได้เรียนเพื่อรู้เนี่ยไอการสอบแบบนี้ไอเรียนและจำอย่างเงี้ยพอมันพ้นไปเราก็ลืมแล้วนะไม่มีลูกไม่ใช่หลานที่ซัปโปโรโซโนหลานเรียนและจำแล้วไงนะไม่พอสอบเสร็จก็ลืมใช่สิเพราะว่าท่องมานี่ท่องมาอยู่100 ข้อยิ่งมีแล้วสมัยก่อนมีเรียนพิเศษแบบเรียนกับคุณครูแยกเลยนะเรียนที่บ้านแล้วครูก็ขีดไฮไลท์ให้ท่องจำได้พวกนี้ลืมแหละแต่ว่าได้คะแนนดีเขาก็เลยมองเห็นว่าปี68ที่ทำจริงๆเราไม่เคยนะการศึกษาไทยไม่เคยเปลี่ยนปรับเร็วขนาดนี้เพิ่งทำอัปเดตล่าสุดปี51ปี68เอาอีกแล้วเฮ้ยแต่จริงๆแล้วว่ามันดีขึ้นเราสมควรให้ความสำคัญกับการศึกษาแบบนี้แหละเอาจริงนะถ้าพูดกันเรื่องสถิติตอนนี้โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนไทยจ๋าดิ่งลงเหวเลยนะกราฟของเด็กที่เข้าเพราะว่าแต่ในทางกลับกันโรงเรียนที่เป็นแบบเชิงบูรณาการโรงเรียนเชิงที่แบบให้เด็กแบบเหมือนโรงเรียนที่บางคนสมัยก่อนพูดว่าโรงเรียนอะไรเล่นอย่างเดียวกลับไปในทางที่ดีเลสเซว่าเป็น international เนาะไปได้ดี
พุ่งกระฉูดแบบกราฟพุ่งขึ้นอย่างนี้ยหารู้ไหม แต่อย่าว่าแบบหลายๆโรงเรียนที่ท่องจำสอบเขาก็ยังแบบต้องเด็กสอบ 5,000 คนเลยนะเครียดเนาะเครียดเนาะเชื่อว่าพ่อแม่เนี่ยนะคะหลายคนนะอันนี้เราพูดถึงเด็กเล็กไงเราพูดถึงเด็กเล็กค้างเล็กๆมีค้างนิดหน่อยเพื่อนที่ดูอยู่มีใครค้างไหมอ๋อนึกว่า จะโนบอกว่าเขาพูดเล่น พูดเล่น โถตกใจเลย โถไปไม่ถูก มาหาที่ชั้นน้ำหวานบ้างมาเล่นกับนักเรียนที่ชั้นน้ำหวานบ้างที่สัปดาห์นี่คือเราไม่ได้ว่านะในเรื่องของวันเด็กโตที่ต้องมีสอบและแข่งกันมากๆอ่ะเพราะนั้นมันเป็นเรื่องของสังคมเป็นเรื่องของการแข่งขันทางสังคมอันนั้นมันยอมรับว่าเราอยู่กันแบบนี้มานานอ่ะมันจะมาหนึ่งมาจากไม่เอาหรอกเราไม่ไปแข่งกับคนอื่นหรอกก็ไม่ได้หรอกนี่มีซีรีส์เรื่องใหม่ไปดูนะที่เล็กอเล็กธีรเดชเล่นลองดูเกี่ยวกับการเรียนการสอบนั่นแหละน่าสนใจมากนี่ดูไปนิดนึงละใช้ได้เดี๋ยวเปิดให้ดู ไม่เอา สนุกเลยกลับมาถึงเรื่องของสมรรถนะที่บอกอะคำว่าสมรรถนะบางคนจะงงอยู่นะว่าคืออะไรนะสมรรถนะสมรรถนะฮะ สมรรถนะทางการเรียนทางเพจแมว สมรรถนะทางการเรียนคือนอกจากเรียนแล้วจำแล้วนำไปใช้ได้หรือเปล่าฟังแล้วเหมือนอะไรอะเหมือน EF ใช่ไหมเหมือน EF การศึกษาไทยในปี 68 เนี่ยเริ่มเล็งเห็นว่า EF คือสิ่งที่พัฒนาสมองเด็กเรียนแล้วใช้ได้จริงนำไปใช้แล้วกลับมาคิดว่ามันมาพัฒนาอะไรกับตัวเราเองได้บ้างอันนี้คือหัวใจหลักสำคัญมากๆของหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการปี 2568เราคิดว่าแบบนี้เอาแบบอธิบายแบบง่ายๆเลยนะการเรียนสมัยโบราณเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยคือเรียนให้ท่องจำใช่ไหมเราไปสอบการเรียนสมัยใหม่คือการทำความเข้าใจกับบทเรียนและลงมือทำเพื่อให้มันกลับเข้าไปเป็น long term memory อยู่ในนี้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่สิ่งนี้กลับมาใหม่เราก็ยังทำอย่างนี้ได้อยู่ต้องมันเหมือนขี่จักรยานค่ะใช่ไหมการเรียนที่ดีก็ต้องเหมือนเรียนขี่จักรยานการเรียนที่ดีคือการได้ลงมือทำถูกต้องแล้วมันก็ซึมเข้าไปเองนะคะอันนี้สำคัญนะครับเรียนแล้วสามารถประยุกต์และคิดต่อเองได้ถูกต้องที่ซัปโปโรสโนแต่ฉันขอบคุณมากเลยที่มีคนช่วยพิมพ์เก่งมากเลยรอบหน้าถ้าเราซื้อกระเป๋าฉันลดให้ 50% ทุกใบขอบคุณอาจจะพูดจริงๆนะฉันพูดจริงรอบหน้าฉันลด 50% รอบหน้ากดรัวๆเลยเอาจริงเพราะว่าการเรียนที่ผ่านมาเราไม่ได้คิดอย่างนั้นเราคิดแค่ว่าเรียนแล้วก็จำได้สอบผ่านแล้วมันไม่มีวนกลับมาแล้วนะคะคุณที่รอบนี้การศึกษาไทยเนี่ยมันจะเรียนแล้ววนแล้วซ้ำแล้วเรียนแล้ววนแล้วซ้ำเพราะว่าจะเช็คดูว่าเด็กทำไปใช้ได้จริงหรือเปล่าใช่แล้วหลักสูตรสำคัญจะบอกให้ว่าแกนกลางของสมรรถนะปี 2568สำคัญมีไม่กี่อย่างข้อ1พูดเหมือนฟังแล้วเหมือนง่ายเด็กดูแลตัวเองได้เฮ้ยทำไปเล่นฟังกูมันนี่เราเขียนไว้ด้วยนะว่าเด็กดูแลตัวเองได้คือกินเองได้เข้าห้องน้ำเองเป็นรู้จักว่าอะไรปลอดภัยไม่ปลอดภัยแล้วว่า1 กับ 2ไม่ยากเท่าไหร่แต่3นี่พ่อแม่ทุกคนมักจะพูดอย่างนี้กินเองเป็นเข้าห้องน้ำไม่เป็นดูแลไม่ก็ยากเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าเขาไม่เห็นกระบวนการใช่เขาไม่เห็นกระบวนการนี่เดี๋ยวเราฟังเสียงทีเชอร์นะทีเชอร์คะให้เด็กกินเองเป็นนี่ง่ายหรือยากคะเห็นไหมในวิธีจีเมื่อกี้คุณครูเราตอบว่าอะไรง่ายแต่ผู้ปกครองยากกว่าคือจริงๆแล้วว่าเราง่ายเพราะเราทำบ่อยใช่คือเรารู้วิธีการแต่ที่บอกว่ายากกว่าเพราะว่ากลับบ้านไปผู้ปกครองก็คือคุณครูคะอยากให้น้องดื่มนมจากขวดนมค่ะไม่อยากให้ดื่มขวดนมแล้วค่ะอยากให้เลิกเลยอยู่โรงเรียนได้เลยเราก็เลิกให้ไงวิ่งออกไปมาขวดนมแล้วลูกคุณครูเดี๋ยวจะเปิดโรงเรียนนะคุณครูคะน้องติดขนมหวานมากเลยค่ะอยู่โรงเรียนไม่ให้กินอะไรที่หวานเลยนะคะได้เลยค่ะคุณแม่คุณคะคุณครูเปิดกระเป๋ามาเจอคุณครูพอดีเห็นมีแคคเกอร์ดิฟช็อกโกแลตอยู่ในกระเป๋าคืออะไรนะคะพอเลิกเรียนปุ๊บยื่นช็อกโกแลตให้ลูกแล้วอะรู้ไหมต้องตอบคำถามที่เคยถามจริงๆนะเห็นมีที่ดิฟช็อกโกแลตคืออะไรคะคุณครูจากนั่งรถบ้านมาโรงเรียนมันไกลมากเลยนะมันก็ต้องมีตัวช่วยบ้างอ้าวแล้วฉันน่ะฉันช่วยอะไรใช่ที่รักฉันช่วยอะไรคะไม่มีจริงๆการดูแลตัวเองเป็นพื้นฐานที่เด็กควรจะต้องทำได้แต่การบรรจุไว้ในหลักสูตรทำให้เรามีการเทรนเด็กได้อย่างเป็นระบบดูแลตัวเองทำยังไงคือมานั่งสอนกันในห้องน้ำให้เข้าห้องน้ำอะไรอย่างนี้คือมันไม่เหมือนกับการที่เราทำสิ่งเหล่านี้ให้มาเป็นบทเรียนเช่นการเอากลิตเตอร์ใส่มือให้รู้ว่านี่คือเชื้อโรคนะลูกเรามาล้างมือให้กลิตเตอร์ออกไปให้หมดเหมือนเอาเชื้อโรคออกไปแบบนี้เด็กเห็นภาพมากกว่าใช่อันนี้คือการศึกษาของไทยในปี 2568 ที่เขาอัปเดตขึ้นมามันเป็นอย่างนี้เพราะว่ามันจะไม่มันจะมีสักกี่ที่พูดว่าตั้งแต่เด็กอ่ะที่สอนให้เด็กล้างมือแล้วกล้องจุลทรรศน์ให้เด็กสอนถูกต้องไม่มีที่นี่ก็มีทำเล่นด้วยนะทำเล่นไปถ้าเป็นการศึกษาสมัยก่อนวิธีการเรียนล้างมือก็จะเป็นให้นักเรียนวาดรูปการล้างมือและระบายสีจากที่บ้านพร้อมเขียนว่าที่มือของเรามีเชื้อโรคอะไรได้บ้างจริงเหรอยูโรก็คัดเซมิคิดแต่มันทุกแต่มันคือกิ๊กกุ๊กกักแล้วข้อสอบก็ออกจริงเหรอข้อสอบก็จะออกว่าเชื้อโรคใดที่ไม่เกาะอยู่บนมือของเราเป็นแบบนี้นี่คือข้อสอบแบบสมัยก่อนทุกคนมันจะเจอแบบนี้เป็นการสอบแล้วแบบสอบจากสิ่งที่จำท่องมาจำพิกัดแล้วข้อสอบสมัยก่อนมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะไม่ได้เป็นแบบช้อยแตกต่างกันนะยูโรข้อคัดยูโรข้อกิ๊กยูโรข้อแคกยูโรข้อคุก
เปลี่ยนตัวหลังบ้างใครจำได้คำถามแล้ววิธีเด็กจำไงก็จำว่าข้อคิดทำไมตอนไปเรียนเขาต้องมาวิธีการจำว่าใช่มีสูตรการจำ ถูกต้อง เหมือนเล่นคอมราเลยแล้วมันเอาไปใช้จริงถ้าครูสอนสนุกอย่างอาจารย์ลิลลี่อาจารย์ปิงสอนสนุกเด็กก็จำได้แต่ถ้าเกิดคุณครูสอนไม่สนุกก็ท่องไปก่อนสอบได้จำไม่ได้นะคะพี่ซับเราบอกว่าเรียนอย่างสมัยก่อนแกรมมาได้คะแนนเต็มที่พูดด้านด้นสดไม่ได้อันนี้ถูกต้องรู้ไหมคะว่าน้ำมันเป็นครูมา20 กว่าปีนะน้ำมันเคยเจอเมื่อก่อนเป็นโรงเรียนผู้ใหญ่เมื่อก่อนน้ำมันอยู่โรงเรียนที่เป็นผู้ใหญ่หน่อยมีมาปรึกษาว่าคือเด็กคนหนึ่งเรียนหนังสือเก่งมากเลยนะแต่เราเรียนหนังสือเก่งมากอ่านแฮร์รี่พอตเตอร์ได้ทั้งเล่มเขาอ่านได้อะเรายังชมเขาอยู่เลยว่าเขาอ่านได้เลยแต่พูดไม่ได้แต่พอเขาพูดได้นิดนึงพอเขาเริ่มพูดได้เขาพูดได้เร็วเลยเพราะว่าพื้นฐานเขาดีเราว่าไม่ได้นะการศึกษาไทยในปีเก่าๆของเราเนี่ยไม่ใช่ไม่ดีแต่สอนให้เด็กแน่นพื้นฐานแค่ไม่ได้เน้นในการเอาไปใช้จริงหรือไม่มีสมรรถนะใช่เขาก็เลยเอาคำว่าสมรรถนะนี่แหละเข้ามาใส่ในปี68เท่านั้นเองนะคะนี่คือพูดให้ทุกคนฟังเข้าใจมากขึ้นนะคะว่าทำไมและอีกอย่างหนึ่งของการศึกษาไทยในปี68ที่สำคัญมากๆนอกจากสมรรถนะนำไปใช้ได้แล้วคือการเรียนแบบ active learning หรือว่าการเรียนแล้วแก้ปัญหาได้เรียนแล้วแก้ปัญหาได้สมัยก่อนเรียนเสร็จกลับไปก็เหมือนที่เขาบอกไงว่าเด็กเรียนหนังสือเก่งอะสุดท้ายแล้วไปพอโตมาไฟดับทำอะไรไม่เป็นเลยหาข้าวกินไม่ได้เลยอย่างเงี้ยนึกออกไหมมีเด็กบางคนที่แบบเรียนเก่งได้ที่1แต่พอใช้ชีวิตในโลกจริงสุดท้ายนี่ไงเขาถึงต้องมีวิชาลูกเสือเนตรนารีอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วว่าไอ้ลูกเสือเนตรนารีที่เรียนในโรงเรียนบางโรงเรียนแบบโรงเรียนในเมืองส่วนใหญ่ได้เซ่มันไม่ได้ให้เด็กทำจริงๆยังไงเด็กก็ยังจุดไฟไม่ได้อะไรที่คุณจำได้จากการเรียนลูกเสือบ้างพันวอลเกิลพันผ้าพันคอใส่วอลเกิลคุณแอดมินชายสิ่งใดที่จำได้จากการเรียนลูกเสือบ้างผู้ส่วนดิฉันจำได้ว่าอาเคล่าเราจะทำดีเราจะทำดีเราจะทำดีใครรู้จักอาเคล่าเราจะทำดีเราจะทำดีบ้างคะมีสิลูกเสือก็ต้องมีอาเคล่าไงหมาป่าไงอ๋อโอเคในมัลพลีแต่แน่ๆทุกคนผูกเงินผีรอดได้ใช่ถูกไหมขวาซ้ายขวาถูกต้องเห็นไหมมันเป็นประโยชน์นะจ๊ะเงื่อนเดียวในชีวิตถูกต้องที่ผูกเป็นถูกต้องแต่อย่างน้อยๆถ้าเรา expand วิชาเหล่านั้นที่มันเรียนแล้วมันง่ายและทำเป็นมันทำให้ได้เกิดในทุกๆวิชาในทุกๆการเรียนสมรรถนะเกิดขึ้นในทุกอย่างเด็กก็จะฉลาดและจำได้ยาวจริงอย่างที่บอกอ่ะพอมันลงมือทำแล้วมันเหมือนมันได้เรียนผิดเรียนถูกกับมือตัวเองมันแบบเฮ้ยอย่างนี้ผิดเราจะแก้ปัญหายังไงดีวะอีกข้างนึงได้แล้วดีได้เอาใหม่ได้ภูมิใจจำเลยใช่ต้องไปสอบมือสั่นต่อหน้าครูเลยขวาทับซ้ายผิดตั้งแต่ตอนไหนรู้ไหมอันไหนขวาอันไหนขวาค่ะอย่างนี้แต่การคิดแก้ปัญหาให้ได้อย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าสุดท้ายแล้วการเรียนเราไม่ควรเรียนผ่านๆแต่ต้องเรียนแล้วใช้ไปได้ตลอดชีวิตใช่ค่ะดังนั้นการเรียนการศึกษาไทยปี2568จึงมีการเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าก้าวกระโดดมากแต่อีกอย่างหนึ่งในการศึกษาไทยที่ยังมีคงไว้และอันนี้น้ำมันเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนั่นคือเขาชื่อสมรรถนะเขาเลยนะคะสมรรถนะคือความเป็นคนไทยและการเป็นพลเมืองที่ดีนะถ้าถามพูดดีมากๆเลยคือในหัวกำลัง process เพราะว่าได้ยินมาว่ากำลังจะ compare ให้ฟังกับหลักสูตรของอีกประเทศหนึ่งขอคิดก่อนที่ไหนจีนเหรอคือจริงๆเราจะบอกว่าที่เราใช้คำว่าการเป็นคนไทยที่ดีแล้วก็การเป็นคนมีความเป็นไทยแล้วการเป็นพลเมืองที่ดีคือหลักสูตรเนี่ยเขาพยายามจะบอกว่าเราจะเติบโตอย่างไรเราจะฉลาดอย่างไรโดยที่ไม่ทิ้งรากเหง้าของตัวเองคือไม่ทิ้งรากฐานรากเหง้าของความเป็นไทยไปด้วยเพราะว่าหลายโรงเรียนที่เชื่อก็ยังเห็นนะว่าลดทอนความสำคัญออกไปเยอะมากๆในการที่จะเรียนอะไรที่ยังคงความคือเรียกว่ามั่นใจแต่ยังต้องมีความเกรงใจอยู่ในความมั่นใจนั้นหรือยังไงให้ดูเป็นเด็กที่มีความคิดแบบเฉียบคมแต่ยังมีมารยาทในการพูดแล้วก็เด็กยังไงโตขึ้นไปจะเก่งแค่ไหนสุดท้ายเขาก็ต้องอยู่ร่วมกันในสังคมจะอยู่สังคมยังไงล่ะให้สุดท้ายแล้วยังเป็นคนดีที่ฉลาดเพราะว่าบางทีความเร็วความฉลาดมักจะบางทีนะคะแค่บางทีหล่อหลอมให้เด็กเกิดความเห็นแก่ตัวเกิดขึ้นแล้วก็หลงลืมความเป็นไทยไปมันแข่งไงมันแข่งกันเยอะไม่ผิดถ้าเด็กเราเคยพูดไปในอีพีนึงว่าเด็กยังจำเป็นต้องว่าอยู่หรือเปล่าถามว่าผิดไหมจริงๆไม่ผิดถ้าจะ say hello แทนหรืออะไรก็ตามแต่ว่าเราเป็นคนไทยคือเอาจริงนะถ้าถามเราอะเราชอบการไหว้นะเพราะว่ามันแสดงออกถึงความเป็นไทยอะค่ะเราว่ามันดีจังถูกต้องเพราะเป็นไหว้บ้างฮัลโหลบ้างแบบให้มันมีทั้งหมดอะเนาะคือสมัยก่อนอาจจะเรียนเยอะไปนิดนึงความเป็นไทยต้องเรียนว่าพระเดินมาแล้วต้องอยู่ชิดด้านซ้ายหรือชิดด้านขวาจริงๆการไหว้กับเด็กการไหว้มีหลายระดับนะคะไม่คือพอคุณพูดขึ้นมาเราขำมากเลยอะคือเมื่อวานขออนุญาตขันนะคะแชร์ให้ฟังขำๆเบงหน่อยเมื่อวานเราพาลูกเราไปเรียนพิเศษใช่ไหมแล้วนางก็เห็นพระเดินสวนคือกำลังเดินไปที่จอดรถพระท่านเดินสวนมาจากที่จอดรถเรากำลังจะขึ้นรถท่านเดินเข้ามาในประตูห้างสรรพสินค้าแห่งนางก็บอกว่าพอเดินพ้นไปนางหันมาพูดเลยมัมมี่คะหนูไม่ได้สาธุพระเพราะว่ามัมมี่สอนไว้ว่าเวลาท่านออกมาข้างนอก
ท่านมากิจนิมนต์ฉะนั้นหนูไม่ต้องไปรบกวนท่านพูดคำนี้แหละกิจนิมนต์ใช่เพราะเราสอนเขาแบบนี้คือประเด็นน่ะเรื่องของเรื่องอะเราหัวล้อกากเลยเพราะว่าก่อน2 วันก่อนหน้านั้นน่ะเหมือนแบบบันไดเลื่อนอยู่ไกลๆเห็นไกลๆเนี่ยแล้วลูกเราบอกว่ามัมมี่คะหนูจะวิ่งไปสาธุพระแล้วบอกหนูยาท่านออกมากิจนิมนต์บอกเขาอย่างนี้บอกว่าถ้าท่านออกมาจากวัดหนูไม่จำเป็นที่จะต้องวิ่งไปสาธุท่านก็ได้ท่านออกมากิจนิมนต์ท่านไม่สะดวกก็นี่ไงเขาจดจำแล้วนำไปใช้ไงโอ้เราหัวร้อนเลยมันเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบเหมือนผ่านไปนิดเดียวเองเลยอะก็ลูกคุณจดจำแล้วนำไปใช้ทุกอย่างอันนี้ยังดีคุณถือว่าขำในเรื่องเกิดขึ้นเอาอีกวันของดิฉันเวลากับลูกคุณนะด้วยความที่อย่างที่บอกโรงเรียนเราเนี่ยนะคะเป็นหลักสูตรการเรียนการสอนแบบผสมผสานระหว่างหลักสูตรการศึกษาปี68บวกกับการศึกษาเคมบริดจ์และการศึกษาแบบที่เรียกว่าเป็น play and learn ดังนั้นเราเรียนผ่านการเล่นเราเคยมีกิจกรรมหนึ่งดิฉันเป็นคนสอนเองค่ะคุณรู้ไหมคือให้นึกภาพนะเวลาสอนนะดิฉันน่าจะให้เด็กถอดถุงเท้าแล้วเราก็เอากระดาษวางเป็นรูปหนอนอยู่บนพื้นเนี่ยเต็มเลยแล้วคุณนึกภาพสิเท้าที่ไม่มีถุงเท้าอะเดินเหยียบกระดาษอะมันติดไหมติดมันก็เดินแล้วติดมาแล้วเราให้ดูว่าเชื้อโรคหนอนมันติดเท้ากับอีกอันนึงคือใส่ถุงเท้าแล้วเดินถุงเท้าไม่เป็นผ้าไงเดินเหยียบกระดาษมันก็ไม่ติดขึ้นมาเราจะสอนให้เด็กเขาเข้าใจว่าการออกไปข้างนอกอะควรจะต้องใส่ถุงเท้าใส่รองเท้าให้เรียบร้อยไม่งั้นจะมีเชื้อโรคติดเราทำเลยนะว่าเดินแบบเท้าเปล่าได้เชื้อโรคมากี่ตัวได้หนอนมากี่ตัวกับอีกอันนึงเดินเท้าเปล่ามันมีติดบ้างหนึ่งอะไรเงี้ยแค่นั้นเองลูกเธอจำได้วันนั้นฉันลงไปข้างล่างจะประตูลิฟต์เปิดฉันเป็นคนจูงมือไปเองเปิดปุ๊บดิฉันหวานค้านผู้คนนั้นสิคะไม่ใส่รองเท้าอุ้ยคุณพ่อคุณแม่เขาไม่สอนหรอคะว่าหนอนจะไทยเท้าเขาไม่ได้ในโรงเรียนเขาไม่สอนหรอคะว่าหนอนมันจะติดเท้าเขาเธอรู้ใช่ไหมว่าเด็กคนนั้นคือใครเด็กอีกคนนั้นคือใครแล้วเสียงดังลูกค้าค่ะเสียงดังในขณะที่ฉันจูงมืออยู่และทุกคนรอบข้างหันมามองฉันทีเดียวฉันก็ได้แต่ถูกต้องแล้วลูกหนูใส่ถุงรองเท้าถูกแล้วค่ะลูกนะหนูใส่ถุงเท้าก็โอเคไปเราไปทางนู้นดีกว่าจดจำและนำไปใช้และแต่ใช้แบบเปิดเผยอุ้ยมีน้องหมีภูป.3/2 เลขที่18 Follow the Life เลยเห็นไหมดูแล้วชอบน้องหมีภูเรียนอยู่โรงเรียนอะไรคะลูกเห็นไหมนี่ป.3 นี่ก็เปลี่ยนแล้วนะโรงการศึกษาไทยก็เปลี่ยนเองสมรรถนะเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะมากขึ้นด้วยประถมศึกษาก็เปลี่ยนด้วยนะคะแต่วันนี้เราพูดถึงเรื่องของประถมวัยอุ้ยมีคนถามเลยว่าประถมวัยอายุเท่าไหร่ตั้งแต่2 ขวบจนถึง6 ปีเป็นช่วงที่กำลัง Golden Period เลยใช่ถูกต้องเขาเลยต้องเปลี่ยนมาเพื่อให้มีสมรรถนะที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะงั้นเรานี้เราพูดถึงเรื่องของสมรรถนะปี68แล้วเข้าใจแล้วนะว่าปี68เปลี่ยนจากการเรียนเพื่อเอาไปจำสอบมากลายเป็นเรียนเพื่อเอาไปใช้จริงอันนี้ทุกคนเข้าใจแล้วนะไม่ว่าจะดีเทลต่างๆเนี่ยเพราะว่าสมรรถนะมี33สมรรถนะปี68เนี่ยหรอใช่ปี68อนุบาล1มี33สมรรถนะและอนุบาล2มีอีก33สมรรถนะคือมีความ33ความสามารถที่เด็กจะต้องทำให้ได้เมื่อเรียนจบยกตัวอย่างแบบง่ายๆสิกระโดด2 ขาอันนี้คือเป็นสมรรถนะย่อยเช่นอันนี้เรื่องของอันนี้เขาเรียกว่าเรื่องของมือตาประสานกันเขาเรียกว่าสมรรถนะที่1มือตาประสานกันสมมตินี้นะเป็นยังไงก็คือตามองมือทำได้มือมันควรจะต้องประสานกันคนที่ไม่ได้เป็นครูหรือเป็นแค่พ่อแม่ดูน้องอาจจะไม่รู้ว่ากลไกสมองจะต้องมีการเชื่อมกันระหว่างประสาทสัมผัสที่เป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่มัดเล็กกันตามองไว้เล็งไว้อย่างเงี้ยมือถ้าคว้าไปไม่โดนแสดงว่ามีปัญหาละอันนั้นปัญหาใหญ่ถ้าปัญหาย่อยลงมาไม่ใช่ปัญหาแต่เป็นการต้องฝึกเช่นการลอยลูกปัดเช่นการตอบล็อกไม้มือกับตาประสานกันหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะก็คือยกตัวอย่างเช่นแต่วันนี้เราจะไม่พูดสมรรถนะต่างๆเพราะ EP นี้มันยาวมากจริงเรามี EP นี้มี EP หน้าด้วยนะเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังว่าสมรรถนะคืออะไรเอาต้องพูดเพราะว่าบางคนนี่วันนี้คนดูเยอะนะเนี่ยปกติมี2 คนวันนี้มีถึง7แต่ตามเพื่อนมาด้วยนะคะอาทิตย์หน้านะเพราะว่าจะยกตัวอย่างให้ดูด้วยว่าแต่ละปีแต่ละสมรรถนะเราใช้เรียนยังไงเผื่อบางคนอยู่ไกลต่างจังหวัดมาหาเราไม่ได้หรือว่าไม่มีโอกาสบางคนจะได้มาดูว่าวิธีการเรียนผ่านสมรรถนะและนำไปใช้จริงเป็นยังไงเราจะได้เดินไปพร้อมๆกันกับการศึกษาปี68เพราะว่าปี68การศึกษาปีนี้เขาเขียนไว้กำกับเลยว่าสำหรับโรงเรียนที่มีความพร้อมก็คือโรงเรียนที่อยากจะพร้อมเดินทางไปกับเขาไม่เปลี่ยนก็ได้ใช้ปี51ก็ได้สอบอย่างเดียวก็ได้แต่ว่าถ้าอยากพร้อมเดินทางไปกับโลกยุคใหม่ก็คือต้องสอบแล้วต้องจำทำได้แล้ววนกลับมาใช้ใหม่คิดสภาพ4 หลักสูตรเพิ่งออกเราปรับแล้วอะแน่นอนสิคะปรับตั้งแต่วันแรกที่เขาออกเลยใช่ไม่งั้นผมจะงอกละคะดังนั้นอย่างที่บอกเมื่อกี้ไปแหละพาร์ท68แต่เราใช้ Cambridge ด้วยแล้วมันอยู่ตรงไหนที่ต้องใช้ Cambridge นะจริงๆไม่ใช่ว่าเกิดอยากจะแบบว่าฉันจะเอา Cambridge มาใช้นะแบบอยากจะคิดเองเปล่าแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยโรงเรียนเราอ่ะมีอีกชื่อนึงโรงเรียนเราชื่อเก่าชื่อโรงเรียน Sky Rocket คือเคยเปิดมาตั้งแต่สมัยโครงการนี้ exist เลยใช่แล้วจริง Sky Rocket ก็คือ7 ปีแล้วนะเนี่ยจริงๆกลายเป็นว่าเราเมื่อก่อนเรามองเห็นว่าการเรียน play base ของ Cambridge เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญเพราะเป็น play base learning active learning active คือที่บอกว่าเรียนแล้วใช้แก้ปัญหาได้นะคะแล้วก็ holistic development ในแต่ละอันแปลยังไงนะได้จะบอกให้ก็คือดังนั้น Cambridge นะคะอย่างแรก play based learning อันนี้ไม่ต้องให้ดิฉันแปลทุกคนอ่านแล้วเข้าใจเลยฟังแล้วเข้าใจเลยเผื่อน้องหมีภูสวัสดีค่ะลูกหนูยังอยู่ในไลฟ์หรือเปล่าหนูเข้าใจคำว่า play based learning มันอยู่ลองอธิบายให้คุณป้าให้คุณครูฟังหน่อยแต่ระหว่างนั้นเดี๋ยวจะ
ใบให้ก่อนว่า play ก็คือ play ก็คือ เล่น learn เรียน เล่นเรียนทำมันอยู่ด้วยกันเป็นไงเล่นเรียนคือให้มันเป็นพื้นฐานเรียนเล่นเบสปักระฟังปั๊บโปเก่งมาก เมื่อไหร่จะมาเป่าแซกโซโฟนให้ฟังอ่ะคุณสำราญวินเทจนี่มีนักร้องมีขอสัก EP ได้ไหมอะไรอ่ะขอสัก EP ได้ไหมพี่อาร์มร้องเพลงเหรออยากฟังไม่ใช่ฉันร้องเพลงเธอร้องแจ๊สพอมากแล้วก็ในโรงเรียนตอนช่วงเด็กนอนเอาเป็นแบบเอาใจก็ได้ได้อยู่นะชอบตรงนี้แหละ play bass learning เรียนเล่นเบสไงดังนั้นเอารู้ได้ไงเนี่ยนี่หลักสูตร1 play bass learning หลักสูตรที่2คือ play guitar learning play ukulele learning นั่นไงตามนั้นอย่างแรก play bass learning คือเรียนผ่านการเล่นคุณนะเป็นการเรียนผ่านการเล่นนะคะเรียนผ่านการเล่นเราต้องมองทุกอย่างให้เป็นการเล่นให้ได้แต่ต้องเล่นอย่างมีทิศทางใช่ไม่ใช่เล่นแบบมาถึงปุ๊บคุณครูบอกทุกคนค่ะไป go play ไม่ใช่แต่เราต้องเรียนคิดรู้ไหมคุณรู้ไหมคะว่าเด็กที่เขากำลังตอบบล็อกอยู่เนี่ยเขากำลังเรียนเลขอยู่หรือแม้แต่ที่เขากำลังเล่นกระโดดอยู่เขากำลังฝึกบาลานซิ่งแล้วก็กำลังเรียนเรื่องมือตาประสานกันอยู่อะไรอย่างนี้ดังนั้นเนี่ยการเรียนผ่านการเล่นเป็นเรื่องสำคัญนะคะเพียงแต่เราต้องรู้ว่า objective ในการเล่นของเราเพื่ออะไรใช่ค่ะอันนี้คือ1คือ play based learning 2คือ active learning ที่บอกมาเพราะการเรียน active learning คืออะไรคือการเรียนในการ Arabic dance active เดี๋ยวที่ผมจะเช็คก่อนฉันคิดก่อนว่าอะไร active learning คุณสำราญคิดว่าคือการเรียนอะไรคะ active learning นะคะฉันดูโพลเลยดีกว่านะทีนี้ active learning เดี๋ยวเราอธิบายไปก่อนเดี๋ยวเขาก็พิมพ์มาใช่ป่ะ active learning คือการเรียนแล้วแก้ปัญหาได้เรียนแล้วแก้ปัญหาได้เขาเรียก active learning ไม่ใช่เรียนแล้วเรียนจบไปคือเรียนแล้วนำไปใช้จริงเอามาแล้วนี่มาแล้วเรียนแสดงการที active two languages สุดยอด active learning เรียนเชิญมาเป็นอาจารย์พิเศษที่นี่หน่อยค่ะฉันไม่แน่ใจว่าเด็กจะได้เรียนหรือเปล่าสิฉันไม่แน่ใจเลยตายแล้วเดี๋ยวก่อนนะขอดูหน่อยนะฉันชอบตรงที่เดี๋ยวขอดูก่อนขอดูคนที่ดูก่อนตอนนี้ชอบที่สำรันวินเทจดูอยู่และมีซัปโปโรสโนดูอยู่ด้วยเชิญคุยกันได้เลยทั้งลูกค้าและร้านค้าactive learning คือเรียนแล้วนำไปใช้ได้จริงแล้วมันไม่พูดถึง holistic แล้วกัน holistic เนี่ยมันมีความอธิบายที่เชิงลึกพูดง่าย holistic development คือการเรียนเพื่อให้ EF พัฒนาแล้วกันดังนั้นการเรียนของ Cambridge นะคะเขาเน้นการเรียนผ่านการเล่นและเด็กสามารถแก้ปัญหาได้โดยที่ EF มีการพัฒนาที่ดีดังนั้นเด็กจะจดจำและนำไปใช้และยั่งยืนไปตลอดชีวิตฟังดูแล้วสนุกดีเหมือนกันยังไม่มีคำไหนว่าสอบเลยเอาจริงมันเหมือนกับการที่เด็กได้ลงมือทำจริงต้องสิไม่ใช่แค่แบบท่องเราไม่ได้ทำไม่ได้แค่ท่องเราไปสอบใช่ในสิ่งเดียวที่เด็กได้ท่องและนำไปใช้ของสมัยก่อนคืออ่านทำนองสนอหน้าชั้นได้อ่านจริงได้อ่านจริงนะคะดังนั้นเนี่ยการเรียนของ Cambridge เขาเหมือนเอาหลักสูตรทุกอย่างเป็นการเล่นหมดเลยสมัยก่อน Sky Rocket ก็เลยใช้หลักสูตรนี้การเรียนของเราจะเป็น lesson plan เลยแล้วก็จะมีเขียนว่าคลาสนี้เราจะเรียนเนื้อหาอะไรหัว objective ก่อนเด็กจะเรียนบวกเลขแต่ข้างใน lesson plan ทั้งหมดไม่มีอะไรเป็นบวกเลขแบบ2 บวก 2เลยทุกอย่างจะเป็นการเล่นหมดเลยชื่อคลาสแบบเช่นชื่อคลาสว่า market let's go to the market ไปจ่ายตลาดกันนะใช่และในคลาสก็คือน้องจะหยิบแครอท2ชิ้นร้านที่1ร้านที่2แครอทสวยหยิบอีก2ชิ้นและร้านที่3มีแครอทที่แพงมากเลยซื้อแค่1ชิ้นคราวนี้พอกลับมาที่บ้านเรามีแครอทกี่ชิ้นอย่างเงี้ยจริงๆเด็กเรียนบวกเลขอยู่แต่เด็กเป็นการบวกเลขจากผ่านการเล่นจริงๆแบบนี้นี่เองอันนี้คือเป็นการเรียนของ Cambridge นะคะแล้วก็เลยเห็นว่าการเรียนผ่านการเล่นมันดีเราก็เลยใช้มาตลอดระยะเวลายาวแต่ทางนี้ทางนั้นพอเราเปลี่ยนโรงเรียนเป็น Mighty Minds เรามีการจดทะเบียนให้โรงเรียนเรามีการเรียนที่แตกต่างออกไปนิดนึงแล้วโรงเรียนเราตอนนี้ก็มี Pre-K K1 K2 ซึ่ง K2 เราเทียบเท่า K3 ด้วยนะเพราะว่าหลักสูตรเราครอบคลุมเราใช้หลักสูตรปี68และเราไม่มีปิดเทอมถูกต้องเราไม่มีค่ะเราไม่มีเราเรียน3 เทอมวันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเจอคุณแม่ท่านนึงหน้าโรงเรียนแล้วบอกว่าคุณแม่บอกว่าแล้วตอนปิดเทอมโรงเรียนไม่มีปิดเทอมค่ะยังไงนะคะเทอมเรา1 เทอมเรา4 เดือนค่ะแล้วก็เริ่มตั้งแต่มกราจบที่ธันวาคมเพื่อให้ช่วงระยะเวลาที่เรียนจบยังมีเวลาในการที่ไปค้นคว้าหาโรงเรียนอยู่ไม่จำเป็นต้องติดอยู่กับโรงเรียนเราก่อนหรือมาเรียนไปด้วยหาโรงเรียนไปด้วยในช่วงนั้นและอีกอย่างหนึ่งคือเราเรียน3 เทอมไม่มีปิดเทอมไม่ต้องกลัวเครียดเพราะเราเล่นเราไม่ได้เรียนเหมือนมาเล่นพาลูกมาเล่นข้างนอกแต่ได้ความรู้กลับไปแล้วที่สำคัญที่อื่นเลิกบ่ายโมงครึ่งเรา5 โมงเย็นไม่ได้บังคับให้เลิกกลับบ้าน5 โมงเย็นนะคะแต่เด็กสามารถอยู่ได้จนถึง5 โมงเย็นเพราะการเรียนรู้มันอยู่ในทั้งวันหลายครั้งที่เจอคำถามที่พ่อแม่ถามไม่เหนื่อยเกินไปเหรอพามาโรงเรียนตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นสุดท้ายแล้วเอาจริงลูกไม่อยากกลับบ้านเถอะฉันตอบเขาด้วยนะว่าเหนื่อยหนูเหนื่อยครูค่ะเหนื่อยค่ะหนูเหนื่อยเด็กไม่เหนื่อยเด็กไม่กลับใช่เด็กไม่อยากกลับเจอตั้งกี่เคสแล้วที่ร้องไห้หน้าบ้านร้องไห้แต่ไม่เอาไม่เก็บของร้องไห้ไม่ใช่ว่าอยากเก็บไม่อยากกลับใช่เพราะมันได้เล่นไงมันเหมือนมันเป็นการเล่นของเขาทั้งวันเขาได้เรียนรู้ในวัยเดียวกันในวัยที่ถูกต้องบางที่นี่คือเป็นการอยู่รวมกันในวัยแบบ
ห่างกันเยอะมากเลยเคยเห็นบางที่แบบ2 ขวบอยู่กับ5 ขวบเนี้ยคุณเข้าใจไหมว่าพัฒนาการมันต่างกันถูกต้องค่ะเด็กจะพัฒนาการได้ดีถ้าอยู่กับเด็กในวัยเดียวกันใช่มันจะช่วยกันเนาะในการดันแต่บางช่วงเรนจ์ของเขาอยู่ด้วยกันได้นะเช่นเด็กวัยขวบครึ่งจนถึง2 ขวบครึ่งกับ3 ขวบเขาอยู่ด้วยกันได้เพราะว่าในส่วนการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กการของสมองในส่วนของรายละเอียดต่างๆเนี่ยเขาเหมือนกันแต่3 ถึง 4 4 ถึง 5 5 ถึง 6อันนี้ต้องให้อยู่ในโซนที่ชัดเจนแม้ว่าพ่อแม่จะบอกว่าลูกดิฉันแบบพื้นฐานไม่ดีเลยค่ะอยากให้เริ่มตั้งแต่1ไม่ได้ค่ะอายุเท่านี้ไม่ได้เรียนนี้ค่ะไปเรียนอันข้างบนค่ะพ่อแม่นี่ก็แปลกพอลูกอยู่กลางๆในช่วงวัยจะเล็กหรือจะโตไม่ได้ครับพื้นฐานไม่ได้ขอเรียนเด็กเล็กจริงเหรอบางคนก็คือลูกฉันเก่งค่ะต้องเรียนเด็กโตเท่านั้นค่ะจะแปลกจะมีความแปลกๆน้อยมากที่เดินมาแล้วแบบว่าอ๋อเขาอยู่วัยนี้ก็ต้องเรียนอันนี้เหรอคะโอเคอันนี้เข้าใจค่ะน้อยมากดังนั้นเมื่อกี้พูดถึง Cambridge เราก็เลยใช้การเรียนผ่านการเล่นอยู่ทั้งวันกับเราเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆแต่พอมีหลักสูตรปี68เข้ามาแล้วรวมกับเราที่มีอนุบาล1อนุบาล2ด้วยเราก็เลยต้องนำมาผสมผสานกันก็เลยจึงกลายเป็นหลักสูตรปัจจุบันของเราที่จริงๆวันนี้เนี่ยอยากจะให้ทุกคนเห็นมากเลยนะว่าเราเรียนกันยังไงและเส้นแผนเราเป็นยังไงอะไรเธอมีตัวอย่างฉันมีเยอะแยะไปหมดเลยฉันยกมาด้วยแต่ว่าฉันคิดว่าวันนี้ไม่น่าจะพอเพราะจริงๆว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยฉันหยิบมาตรงนี้เธอดูนี่ฉันหยิบมาให้ดูตรงนี้จะมีเยอะมากเลยเธอดูสิเรียบร้อยเนาะใครทำอ่ะ pattern blockอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ยไม่ได้ปิดอะไรแบบไม่สวยเป็นอย่างนี้ทุน opposite ถ้าเป็นสมัยก่อน opposite sorry opposite ไง opposite ไงทำไมอ่ะ opposite ไงไม่ถูกหรอ opposite ถูกแล้วแต่ว่าเราแกล้งเธอฉันงงเยอะมากทุกคนนี่ดิฉันมีกองอยู่ตรงนี้นานวันใช่นี่เพราะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมาต่อกันตรงนี้ด้วยนะจริงวันนี้นี่ฉันตั้งใจตอนแรกจะพูดว่า1คือหลักสูตรปี68นะคะ2จะพูดเรื่องของหลักสูตร Cambridge 3จะพูดว่าหลักสูตรของ Mighty Minds ที่เป็นหลักสูตรแบบผสมผสานคืออย่างไรเพราะเราจริงๆตอนเริ่มต้นเราจะเลือกนะว่าเราจะเอาหลักสูตรที่เป็นแกนกลางไปเลยหรือเราจะเป็นหลักสูตรที่เป็นไทยจ๋าไปเลยหรือจะเป็น Cambridge ไปเลยอินเตอร์สุดๆไปเลยเพราะเอาจริงๆกับการที่เป็นอินเตอร์มากๆอ่ะเราหาลูกค้าง่ายนี่พูดตรงๆนะพูดตรงๆเลยแต่สุดท้ายแล้วพอเรามาประชุมกันและดูหลักสูตรทั้งหมดตกผลึกมาแล้วว่ายังไงเราก็ยังอยากให้เด็กนักเรียนของเราเป็นเด็กที่มีรับรู้เรื่องมารยาทเนาะใช่คือฉลาดด้วยอ่ะแต่ยังต้องเป็นคนดีของสังคมเรากล้าการันตีเลยนะเด็กที่เรียนกับเราในระยะเวลาหนึ่งหมายถึงว่าแบบเลเซว่า3 เดือน 6 เดือนขึ้นไปอะเนาะไปต่อโรงเรียนใหญ่โรงเรียนไหนไม่มีซักโรงเรียนเลยที่คอมเพลนเด็กเราไม่มีเลยไม่เคยมีเลยเพราะว่าคุณรู้ไหมว่าพ่อแม่หลายคนเนี่ยเขาจะมาหาเราก่อนไปโรงเรียนเพื่อให้ที่เช่นน้ำหวานทำ recommendation form ให้เป็นจดหมายหนังสือจดหมายแนะนำจดหมายที่มาจากโรงเรียนเราถือเป็นจดหมายที่สตรองมากนะเพราะว่าเขาจะมีโน้ตไว้เลยนะว่าโรงเรียนเนี้ยจดหมายกับเด็กไม่เหมือนกันแต่ที่นี่เราเขียนตรงๆแล้วเด็กเราเห็นแล้วนี่คือเราเห็นปัญหาเด็กเราแล้วว่าปัญหาเด็กเราอยู่ตรงนี้ก่อนจะส่งเด็กไปเราแก้ปัญหาเรียบร้อยแล้วเราโซฟให้เด็กคนนั้นเขาสามารถเป็นเด็กที่สามารถไปในโรงเรียนนั้นได้แล้วด้วยเราสามารถชี้จุดเด่นจุดด้อยของเด็กแล้วก็ให้คุณครูช่วยกันดูแลให้ช่วยระมัดระวังหมายถึงว่าส่งไม้ต่อเนาะให้กับโรงเรียนใหญ่ได้ดังนั้นตอนแรกก็จะพูด point สุดท้ายก็คือหลักสูตรที่เราเลือกมันเป็นยังไงแต่ดูเวลาแล้วเนี่ยพูดไม่ได้ไม่ทันแล้วนี่หมดเวลาชั่วโมงนึงแล้วยังไม่ได้ต่อจิ๊กซอว์ได้หน่อยไม่แน่นะเอาหรอมันอาจจะไม่มีความแตกต่างเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าตอนแรกเรามีปัญหาไงมันก็เลยยังไม่ได้ครบเอาหรอแต่ยังไงก็ไม่ทันเลยเราจะพูดแต่เราจะพูดคร่าวๆไปก่อนว่าหลักสูตรของ Mighty Mind เนี่ยคืออะไรแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมาดูกันว่าการที่มาเรียนที่นี่เนี่ยเราผสมผสานหลักสูตรที่ทุกคนเคยคิดว่าน่าเบื่อเรียนในห้องเรียนให้มันอยู่ในหลักสูตรที่สนุกได้ยังไงและอีกอย่างคือนะจะบอกให้ว่าเราดีใจนะเราทำหลักสูตรในรอบนี้ง่ายเพราะว่าหลักสูตรปี68เขาถือว่าเขาเริ่มเป็นหลักสูตรที่สากลมากขึ้นถูกต้องไปในทิศทางที่เราเคยเป็นทิศทางที่เราชอบหรือทิศทางที่เด็กจะฉลาดและหมุนจำโลกดังนั้นเราก็เลยทำง่ายถ้ารอบที่6 ปี68นี้หลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการไทยออกมาสิว่าแบบเด็กจะต้องทำแบบมีความฉลาดมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมมากๆในด้านของเชิงวิชาการเราคงไปต่อยากกับการดึงหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการมาใช้เพราะว่ามันไม่สนุกอะแล้วเราจะสอนยังไงล่ะให้เด็ก play base ไปกับวิชาการจ๋าๆใช่แล้วเซอร์ไพรส์นะในแกนกลางปี68ที่บางอย่างแบบคิดเลยว่าเขาเอามารวมเขาแบบเขาจะเรียนอย่างกับเมืองนอกไงจริงเหรออ่านเสร็จนี่คิดว่าแบบอย่างกับอยู่โรงเรียนอินเตอร์เริ่มแล้วเขาได้เริ่มแล้วนะคะเริ่มแล้วจะอยากให้เด็กมีสมรรถนะที่ดีแล้วดังนั้นต้องมาต่ออาทิตย์หน้านะดูสิที่ฉันเตรียมของมาพูดตั้งเยอะยังไปไม่ถึงเลยเราอยู่ได้แค่นี้เองเห็นไหมทำไมMighty Mindถึงจะมากับหลักสูตรใหม่เราต้องมากันสัปดาห์หน้าแต่วันนี้ถือว่าคนดูเยอะเหมือนกันนะเนี่ยใครดูอยู่บ้างคะในขออีโมจิคนละ1 ตัวหน่อยขออีโมจิเนาะขออีโมจิไม่ได้ขอดอกกุหลาบซะหน่อยคุณหวานใจส่งดอกกุหลาบให้ฉันเองคุณยูมาลายก็ยังอยู่คุณยูมาลายยังอยู่แกะน้อยผิวแทนสกินชื่อสวยมากเลยงั้นอันนี้ขอแบบเหมือนเป็นทีเซอร์ไปก่อนแล้วกันว่าสัปดาห์หน้า
สัปดาห์หน้าเราจะมาพูดในเรื่องของ Mighty Mind หลักสูตรผสมผสานผสมแบบไหน ผสมแบบไหนคะ ก็เนี่ยอาทิตย์หน้าไงเดี๋ยวจะมาบอกให้ผสมแบบไหนต่อไปคือ lesson plan ของเราที่ใช้เรียนมันหน้าตาเป็นยังไงแล้วพร้อมแจก lesson plan ให้เพื่อนๆเอาไปใช้แบบไปฝึกฝนที่บ้านได้ด้วยนะเพราะเราพูดรอบเดียวเชื่อเลยว่าทุกคนจำได้แน่นอนว่าจะต้องไปสอนลูกไงแล้วมันเป็นแนวทางในการที่จะคิดกิจกรรมออกมาให้ตรงไปตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการปี 68 และหลักสูตรเคมบริดจ์และหลักสูตรของเราจริงๆการเรียนเนี่ยการทำหลักสูตรไม่ได้ยากแค่ต้องหมุนตามโลกก็แค่นั้นเองจริงๆอ่ะพ่อแม่สมัยใหม่อ่ะหลายบ้านอะเนาะเราอยากให้คิดนิดนึงเนาะไม่ใช่คิดดีกว่าเอาใหม่เราอยากให้หยุดนิดนึงแล้วก็ให้เวลาในการปล่อยให้เด็กได้ทำอะไรเองเนาะมันมีหลายครั้งที่เราเห็นว่าเรื่องบางเรื่องอ่ะเด็กไม่ได้ทำอะไรเองไม่ใช่เป็นเพราะเขาไม่อยากจะทำแต่บังเอิญมันเป็นเพราะผู้ใหญ่ใจร้อนไปหรือผู้ใหญ่ไม่ปล่อยให้เขาทำถูกต้องเรื่องลงมือทำเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆกับสมรรถนะของเด็กในอนาคตอย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็กทุกอย่างเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขาหมดไม่ว่ายกตัวอย่างเช่นหยิบจับของกลัวแตกอ่ะกลัวเด็กทำแตกก็ต้องเลือกที่มันเป็นพลาสติกให้มันหล่นบ้างอย่าเสียดายของเสียดายการที่ลูกคุณไม่ได้เรียนรู้อันนี้ดีกว่าถูกต้องเดินหกล้มบ้างเป็นเรื่องปกติเมคชัวร์คุณใส่กางเกงขายาวให้เขาอย่าฟันซีมากให้ใส่กางเกงขายาวมีสนับเข่าบ้างถ้าสมมติเขาเริ่มฝึกเดินเตรียมรองเท้าให้พร้อมให้มันไม่ต้องสวยงามแต่เอาใส่แล้วมันสบายปรับลูกเท้าเขาได้ดีเนาะเด็กเล็กอ่ะจริงๆสำคัญและจำเป็นจริงๆใส่รองเท้าใส่ถุงเท้าที่นี่เราเรียนหมดทุกอย่างใส่เสื้อผ้าเองเราจำได้ลูกเราใส่เสื้อผ้าแบบเร็วได้เพราะเธอหรอเธอเป็นคนสอนลูกเราชูมือที่นี่มีสอนตากผ้าด้วยนะที่อื่นมีหรือเปล่าจ๊ะสอนตากผ้าใช่มันเป็นสกิลที่ต้องติดตัวเด็กไปและนี่ที่ฉันสอนนี่คือมาจากสมรรถนะของกระทรวงศึกษาธิการนะจ๊ะตากผ้าไม่รู้แต่ที่โรงเรียนเรามีสอนเต้นที25โบกสะบัดแขนโบกโดยที่เชอร์โรสเดี๋ยวไปดูคลิปนี่เขากำลังจะทำคลิปอยู่นะจ๊ะเขาทำคลิปโบกสะบัดแขนโบกอยู่นะวันนี้ไปแล้วดีกว่ามันถึงเวลานี่คือครบแล้วชั่วโมงแล้วครบแล้วใน37เราต้องไปแล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามายาวๆกันอีกรอบหนึ่งไม่แน่อาทิตย์หน้าชั่วโมงนึงพอหรือเปล่าไม่รู้แต่อาทิตย์หน้าเราจะมีทั้งครูเรามาด้วยนะต้องมีครูมาด้วยแล้วเดี๋ยวคุณจะต้องมาเป็นผู้ช่วยกับเราในการเรียนแอดมินรบกวนแอดมินรบกวนนิดนึงค่ะเคทูฝากวิ่งหน่อยค่ะพอดีคุณครูมาแล้วคุณครูมาแล้วครูมาแล้วเนาะเรามาดูกันแล้วเดี๋ยวคุณจะมาเป็นคนที่เรียนหนังสือกับเราเหรอใช่แน่นอนสิคุณจะต้องมารู้ดูเพราะคุณไม่ค่อยได้เข้าห้องเรียนเพราะผู้ปกครองเราไม่อนุญาตให้เข้าห้องอุ้ยแต่เราเข้าสอนคุณสอนใช่ไหมแต่เราสอนห้องที่มีลูกเราไม่ได้ฉันจะเอาคลาสที่คุณไม่เคยสอนนะคะนี่นักเรียนทำความเคารพอาทิตย์หน้าเตรียมเลยคุณนิวเดี๋ยวเราจะให้ทำพร้อมๆกันเดี๋ยวต้องทำตามไปพร้อมๆกันนะคะที่เขาสวัสดีครับครูคือเตรียมตัวสวัสดีแล้วล่ำลาแล้วคุณครูเอาครูแบบไม่มีรอเรือต้องคล้ายๆอยู่นะดูหน้าสิหน้าจะเหมือนจะคูลอยู่นะวันนี้ลาไปก่อนแล้วเพื่อนๆกับ Mighty Mind Mighty Talks อาจจะดูซีเรียสไปนิดนึงวันนี้เป็นเรื่องแบบสาระคืออยากให้ปีนี้เป็นปีที่ดีๆอ่ะมันเป็นช่วงที่คุณพ่อคุณแม่เลือกโรงเรียนให้ลูกเนาะเด็กกำลังจะเปิดเทอมแล้วอยากให้ pay attention คำว่าเลือกนี่ไม่ใช่ว่าเลือกของเทอมนี้นะเลือกเทอมหน้าปีหน้าจ่ายเงินไปแล้วนี่คือเลือกปีหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนเพื่อนๆทุกๆคนค่ะแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าเรื่องเด็กไม่เล็กนะใช่ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะเพราะว่าเรื่องเด็กไม่เล็กนะ Love you